กลับมาแล้วครับขบวน532นะฮะก็มาก่อน574นะฮะ574นี่ก็น่าจะถึงบ้านแฮ่ตอนราว6 โมงกว่าๆนะปกรช่างเครื่องเปิดบีทักทายนะครับปกร532นะครับมองไปคล้ายๆช่างเครื่องเต่านะไม่รู้ใช่หรือเปล่านะมอง